สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Thai with Grace นะคะวันนี้เราจะมาเรียนคำศัพท์ที่ใช้บ่อยมากในภาษาไทยและในภาษาอังกฤษด้วยคำนั้นก็คือ in order to หรือ so that ภาษาไทยคืออะไรรู้ไหมคะมี2คำที่คนไทยชอบใช้1คือเพื่อที่จะได้เพื่อที่จะได้รู้สึกเหมือนกับคำว่า in order to กับอีกคำหนึ่งคือจะได้รู้สึกเหมือนกับคำว่า so that เรามาลองดูในประโยคกันนะคะก่อนเริ่มกันวันนี้ Grace อยากจะบอกว่า Grace เขียนหนังสือ25 Real Thai Conversations สำหรับคนที่อยากจะเรียนภาษาไทยผ่าน real life conversations ในนั้นก็จะมี25 audio แล้วก็มี transcript ภาษาไทยภาษาอังกฤษ transliteration แล้วก็มี grammar breakdown แล้วก็ breakdown ของคำศัพท์ทุกๆคำที่อยู่ในหนังสือแล้วก็ใน audio ถ้าสนใจก็เข้ามาที่ thaivithgrace.com/conversations หรือว่ากดลิงก์ใน description นะคะตัวอย่างที่1 study hard in order to have a bright future study hard ภาษาไทยคืออะไรรู้ไหมคะ study hard คือตั้งใจเรียนแล้วก็ bright future is อนาคตที่สดใส future that is bright อนาคต future ที่ that สดใสis bright. Okay. Study hard in order to have good future. ตั้งใจเรียนเพื่อที่จะได้มีอนาคตที่สดใสตัวอย่างที่2 I jot down on the paper in order to not forget. Jot down ภาษาไทยคือjot down จดลง jot down on the paperจดลงบนกระดาษ is the paper จดลงบนกระดาษเพื่อที่จะได้ไม่ลืมที่จริงแล้วเราพูดว่าเพื่อที่จะไม่ลืมก็โอเคนะคะหรือว่าเพื่อที่จะมีอนาคตที่สดใสก็โอเคนะคะไม่ต้องพูดได้ตลอดเวลาก็โอเคนะคะตัวอย่างที่3 I save a lot of money in order to have enough money to buy a house. To save money ภาษาไทยคือเก็บเงินมีใครรู้บ้างว่า to have enough ภาษาไทยคืออะไรคะภาษาไทยคือมีพอมี to have พอ enough. To buy a house ภาษาไทยคือซื้อบ้านเพราะฉะนั้นประโยคนี้คืออะไรคะ I save a lot of money in order to have enough to buy a house ฉันเก็บเงินเยอะเพื่อที่จะได้มีพอซื้อบ้านตัวอย่างถัดไป I work extra in order to have money to study to work extra or to do extra work ภาษาไทยคือทำงานพิเศษเหมือนกับเป็น part-time job ทำงานพิเศษ The whole phrase is ฉันทำงานพิเศษเพื่อที่จะได้มีเงินเรียนคำว่าเพื่อที่จะได้หรือว่าเพื่อที่จะมีความหมายเหมือนกับคำว่า in order to แต่ว่าถ้าเราอยากจะพูดให้ colloquial กว่านี้ตัวอย่างเช่นในคำถามคำตอบใน conversation ในบทสนทนาส่วนมากคนจะใช้คำว่าจะได้พูดสั้นๆหมายความว่า so that เรามาดูตัวอย่างนะคะตั้งใจเรียนทำไม Why do you study hard จะได้มีอนาคตที่สดใส so that I'll have a good future I'll have a bright future ทำไมเขียนลงบนกระดาษ
what do you write down on the paper จะได้ไม่ลืม so that I won't forget แล้วก็คำว่าจะได้ก็ใช้บ่อยเวลาเรา give advice เวลาเราแนะนำคนอื่นให้ทำบางสิ่งบางอย่างคนไทยชอบใช้ usage นี้กับคำว่านะตัวอย่างเช่นเก็บเงินเยอะๆนะจะได้มีพอซื้อบ้านเก็บเงินเยอะๆนะ save a lot of money okay so that you have enough to buy a house หรือว่าตัวอย่างถัดไปใช้กับคำว่าสิทำงานพิเศษสิจะได้มีเงินเรียนหนังสือทำงานพิเศษสิ means do an extra work จะได้มีเงินเรียนหนังสือ so that you have money to study ใช่ลืมบอกไปว่า Grace มี Patreon นะคะถ้ามีใครอยากจะฝึกเพิ่มเติมแล้วก็ดูตัวอย่างเพิ่มเติมแล้วก็เข้าถึงคอนเทนต์ต่างๆนานาเยอะมากมายที่ไม่มีใน YouTube มา join Patreon ของ Grace แล้วก็เรียนภาษาไทยกันทุกวันนะคะจะได้เก่งขึ้น Grace จะเขียนลิงก์ไว้ใน description โอเคค่ะทุกคนเจอกันในวิดีโอหน้านะคะบ๊ายบาย